สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเฮ็ดลาบหรือว่าทำลาบกินข้าวเที่ยงกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็แม่นเครื่องหอมที่จะเอามานำใส่ลาบเนาะพี่น้องลาบน้ำตกก็มีหอมแดงมีสะระแหน่มีผักชีมีข่ามีมะนาวมีใบมะกรูดแล้วก็มีพริกเนาะพี่น้องนี่ก็แม่นเนื้องัวที่เราซื้อมาจากตลาดเนาะพี่น้องประมาณนั้น 600-700 กรัมบ่ฮอดโลซ้ำก่อนเราสิไปทำลาบเราก็มาหั่นเป็นชิ้นหรือว่ามาซอยเพื่อจะเอาไปย่างไฟเพื่อจะให้เฮ็ดสุกหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะเราจะบ่เฮ็ดลาบดิบเราจะเฮ็ดลาบสุกกินจากเราหั่นเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาย่างไฟสำราเนาะพี่น้องปิ้งให้มันสำราหรือว่าย่างให้สำราครึ่งดิบครึ่งสุกเนาะดิบหลายมันก็บ่อยากกินเนาะพี่น้องเนาะสุกหลายมันจะอาจจะแข็งเราก็เลยย่างครึ่งสุกครึ่งดิบก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากย่างเรียบร้อยแล้วเราก็มาซอยเนาะพี่น้องเนาะตัวน้อยตัวใหญ่แล้วแต่เฮามักแล้วแต่เฮาชอบเนาะพี่น้องเนาะบ่จำกัดว่าสิเฮ็ดและใหญ่หรือว่าเฮ็ดน้อยเอาที่ตามใจเฮามักเลยเนาะเนื้อเฮาก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเอาตอนพอดีคำเนาะบ่น้อยหลายบ่ใหญ่หลายก็สิเอาประมาณนี้ก็มาซอยเตรียมไว้แล้วก็มีใบขี้หูดซอยหัวข่าตำหอมแดงเฮาก็มาซอยนี่ก็น่าแม่นน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าแป้งนัวข้าวคั่วเนาะเครื่องหอมเฮาก็มีส่ำนี้แหละเนาะเครื่องคนลาบเอาเท่าที่มีเนาะโอเคเราจะไปคนเลยนี่ก็เนื้อเราซอยไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาคนเลยบัดนี้